กิจกรรมปีนี้ค่ะทุกๆงานแสดงอยากให้ทุกท่านช่วยให้ความสนใจนิดนึงไม่แน่ใจว่าข้างหลังยังได้ยินเสียงอยู่หรือเปล่าจะบอกว่าความพิเศษปีนี้คือทั้งสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกันทุกๆอย่างเลยตั้งแต่การเตรียมงานในทุกส่วนรวมไปถึงการแสดงด้วย ใช่นะครับและตอนนี้นะครับชมรมดนตรีไทยของเราพร้อมแล้วนะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอเสียงตบมือให้กับชมรมดนตรีไทยของอัสสัมชัญของเราหน่อยครับ ขอบคุณมากค่ะ